เลยครับตำหูครับมือครับเอาง่ายครับตำพริกก่อนครับตำหูครับจะแซ่บเนี่ยใจคือหมกขี้เคี่ยครับขี้เคี่ยครับร้ายครับเพื่ออึดครับบริใจหน้าเนี่ยปลาแดกครับแซ่บไม่นัวคงสุดครับย่ำบักฮุงก่อนครับง่ายเลยครับเป็น3 โมงไก่4 โมงครับเที่ยวเวลาเดินกินเขาแข็งกับเวลาครับตำหูกับอันปิ้งปลาครับปิ้งปลานิ่นครับนี่เอาขี้เคี่ยลงครับเคี่ยมาจากสวนกับเคี่ยก็บ่ได้ฉีดยาครับปลอดสารครับหน้าบ่ได้ใส่หยังครับเคี่ยมสมครับสมอยู่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเคี่ยกับเคี่ยใส่กับตำใส่กันครับครับทั่วใส่ปั๊มตำบักหุ่งใส่หมกทั่ว
ร้อยครับจะมีครับผงชูรสครับช่วงใส่ครบนี่เคียงครบเบิดจึงไปตำครับสิ้นว่าจางว่าเข้มจางก็ใส่เพิ่มครับลองดูครับชิมเบิ่งก่อนครับโอ้แซ่บครับเขาท่าเนาะตำมะฮุ่งใส่มะเขือแซ่บใส่มะทั่วครับมาครับกินน้ำกันครับครับกินน้ำกันครับปิ้งปลาตำมะทั่วครับปิ้งปลานิ่นครับ2 ตัวครับมาจากตากับติดเลยก็เลยมาปิ้งกินกับตำมะฮุ่งครับตำมะฮุ่งครับกะหล่ำครับกะหล่ำกรอบหวานครับแซ่บมาจากสวนบ่ได้ฉีดยาครับมาครับห่อนๆครับปลาครับปิ้งครับแซ่บใส่มะเขือครับใส่ทั่วจับครับเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันแซ่บลองดู
ดเอาพี่น้องแซ่บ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 พี่น้อง
น้องก็สิเบิดละกินได้เบิดทุกอย่างครับคือเคี่ยวหมักพริกกับเผ็ดพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งหน่อยนะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ